出落脚，不顾浮生跌倒，不惧众山险要，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲一笑。信念化成一束光，誓言斩断那道伤，挥剑黎明破晓前，幻变伫立天地间，破晓时光灼天，永驻燎原不灭，这不堪的一切，去打破这罪孽，冲破轮回。破晓时光灼天，永驻燎原不灭，去照亮这暗夜，这寒风的凛冽，冲破幻灭的世界。ตอนที่17แสดงว่าสิทธิพี่ไม่ได้มาจับคุณชายถัง เพื่อไม่ให้รั่วไหลเรื่องนี้มีเพียงประมุขเศร้าอาจารย์ผู่จูและข้าเท่านั้นที่รู้นิสัยของเจ้าซื่อตรงข้ากลัวว่าจะเผยพิรุษ แล้วทำไมถึงจับคุณชายถังตั้งแต่หน้าเมืองเลย จับเขาได้ก็คุมตัวมาวังปี้ลั่วใช้เขาเป็นข้อแลกเปลี่ยน เพื่อขอพบประมุขหวานวี่เช่นนี้ก็ดูจะชอบทำยิ่งขึ้ ฉะ น นั้นคุณชายถังจะหนีทำไมอะ เขาหนีด้วยเหรอเขาแค่ร่วมเดินทางมากับข้า เป้าหมายของเฉินวินเผาไม่ใช่ทางลี่ฉือทางลี่ฉือเป็นแค่ตัวนำร่องที่ยื่นสะพานให้ เขาแอบส่งเฉินวินเผาเข้าไปในวังปี้ลั่วต่างหากคือจุดประสงค์แท้จริง ที่แท้ท่านก็เชื่อใจคุณชายถัง บางทีเขาอาจไม่ใช่คนเลวแต่ก็อาจจะไม่ใช่คนดี เขาจงใจเปิดเผยร่องรอย หลอกให้ร่างกระแสลมกับมือสังหารตามเขามาวังปี้ลั่วโดยบีบบังคับหวานวี่ให้ยื่นมือเข้าช่วยสมาคม ที่หวานวี่ยอมรับคนของร่างกระแสลม นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าวิธีของถังลี่ฉือสุดโต่งเกินไปทำให้เขาเคืองใจ เป็นเช่นนี้นี่เอง ตอนนี้ยังไม่มีฉากให้เฉิงวินเผาอวดฝีมือ คืนนี้ คนที่รับมือยากที่สุด คือซีฟางเถาอุบายของแม่นางผู้นี้ไม่ด้อยไปกว่าหลิวเยียน ตอนนี้ข้ายังไม่ได้เป็นพันธมิตรกับหวานวี่อย่างแท้จริง ดังนั้นร้านกระแสลมจึงยังมีโอกาสชนะเรา คืนนี้นางจะต้องเคลื่อนไหวแน่นอน ต่อให้เป็นแบบนี้ก็เถอะ แต่วังปี้ลั่วไม่ให้เราลงมือเนี่ยดิ เราเข้ามาแล้วจะทำอะไรได้ งั้นเจ้าก็ต้องลองถามประมุขหวานวี่ดูว่าเขาต้องการอะไร เหตุใดต้องจับเราแยกกันอยู่คนละที่ อีกอย่าง เมื่อครู่ปี้เหรียญอีก็ส่งซิกให้เราแล้ว ส่งซิกเหรอ พวกเขามี7 คน พวกท่านมีเพียง5 คน เช่นนี้ไม่ยุติธรรมต่อพวกท่าน คุณชายรองจึงให้ข้ามาบอกเราอีก2 ประโยค หลังตะวันตกดินจะเป็นโอกาสลงมือของฝ่ายเรา กลางคืนมียามลาดตระเวนไม่ใช่เหรอ จะลงมือยังไง บางทีเขาอยากให้เราลงมืออย่างลับๆก็ได้ ประมุขหวานวี่จัดแจงให้ทุกคนพักกันคนละที่ เพราะอยากให้พวกเราอยู่ในเรือนจือเซียวทำเรื่องบางเรื่อง และเรื่องที่ว่านี้จะเป็นบททดสอบของเรา หากเราทำถูกแล้วก็เขาจะยอมร่วมมือกับสมาคม แต่หากทำผิดแล้วก็ประมุขหวานวี่จะคิดว่าเราโง่เง่าวังปี้ลั่วจะร่วมมือกับร้านกระแสลมแทน งั้นเราควรทำยังไง ก่อนที่เราจะทำอะไร ควรทำความเข้าใจกฎการเล่นซะก่อน กฎของการเล่นคือห้ามใช้วรยุทธ์ไม่ใช่เหรอ บางทีนี่อาจไม่ใช่กฎเกณฑ์แต่เป็นช่องโหว่ต่างหาก
เก่งเสียงกลองมาจากไหน ดังจนข้าปวดหัวไปหมด เป็น แล้ว เวลานี้แหละ เสียงกลองบอกสัญญาณถึงเวลาย่ำค่ำแล้ว ฉากสนุกกำลังเริ่มแล้ว ผู้หญินหมายความว่ายังไง หากเจ้าไม่อยากตาย ก็จงอย่าออกไป กางเดนพวกนั้นไม่นั่งรอความตายแน่ข้าจะฉวยโอกาสตอนนี้ไปสืบดูแผนการของพวกเขา จะได้รีบชิงพบประมุขหวานวี่ก่อน เจ้ารั้งอยู่ที่นี่อย่าทำอะไรวู่วาม รอฟังข่าวจากข้า ตกลง หากว่าเจ้าเจออันตราย ให้ร้องตะโกน ใจร้อนขนาดนี้เชียว สิทธิพี่เป็นพวกหลงทิศนี่ เขาไปคนเดียว สิทธิพี่สิทธิพี่ ท่านประมุขมี6 คนไม่อยู่ในห้อง หากเป็นอย่างที่คาดคิด พวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว สืบมาแล้วซีฟางเถาฝูช่วยออกจากห้องไปแล้ว เรือนจือเซียวมียามลาดตระเวนเพียง60 คน ช่างน้อยเหลือเกิน ดูท่าซีฟางเถาจะไขกลหมากตานี้ได้แล้ว ผู้รู้วิธีแก้กลหมากย่อมเป็นกุญแจสำคัญของอีกฝ่าย พวกเขามุ่งหน้าไปทางไหน ซีฟางเถาไปตะวันออกฝูช่วยไปตะวันตก เรือนนี้กลายเป็นกระดานหมากแล้ว ทางเดินทอดยาวห้องหับมากมาย แต่เราไร้วิชาซ่อนเงา หากจะตรวจสอบทุกห้อง เกรงจะไม่ง่าย ดีมาก ข้าจะไปหาซีฟางเถา เจ้าตามฝูช่วยไป หาโอกาสลงมือตามแผน ได้ เฮ้ย สิทธิพี่ สิทธิพี่ เฮ้ยอารมณ์เสีย พวกเรานั่งรออยู่ตรงนี้น่าเบื่อจะตายชัก ข้าก็อยากไปหาคนบ้างวิชาตัวเบาของข้าร้ายกาจที่สุดตอนอยู่ที่นี่เนอะ ข้ารู้ว่าพี่ใหญ่ฉืออยากไปหาแม่นางไปลำบากท่านจริง ๆ ที่ต้องมาปกป้องข้า ข้าชื่อวินรู้จักเรื่องหนักเบาจะลำดับความสำคัญได้ เรากำลังเคลื่อนไหว พวกเขาก็กำลังเคลื่อนไหว หลังบ้านของทั้งสองฝ่ายเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุดแล้ว อืมพูดถูก โถ่เอ้ยช่างเถอะ คราวก่อนข้าก็สับเพร่าไปทีแล้ว คราวนี้ข้าจะต้องปกป้องเจ้าให้ได้ ดีเหมือนกัน เหตุใดวังนี้ถึงได้สร้างห้องที่เหมือนกันมากมายขนาดนี้ล่ะ สิทธิพี่ สิทธิพี่ ปะโถเอ้ย เฮ้ย คุณชายถัง จะส่งเสียงดัง
ระวังจะเปิดเผยร่องรอยของเจ้า ทำไมเหรอ ในที่แห่งนี้ห้ามใช้วรยุทธ์ไม่ใช่เหรอ ห้ามใช้วรยุทธ์แต่หากใช้แล้วไม่ถูกจับได้ล่ะ ฮะ คืนนี้ยามจะลาดตระเวนเรือนจื่อเซียว ตอนที่ตรวจตาห้ามผู้ใดใช้วรยุทธ์หากใครถูกจับได้ จะคุมตัวเข้าคุก อ๋อ หากไม่ถูกพวกเขาจับได้ก็ไม่ถือว่าผิดกฎ ฉะไหนเลยที่หวานอี้จะไม่รู้ว่าสมาคมกับร้านกระแสลมเหมือนน้ำกับไฟ เขาจับเราทุกคนแยกจากกันจัดให้อยู่ในห้องที่ต่างกัน นั่นเพราะเขาอยากจะดูว่ากองกำลังของฝ่ายใดจะทะลวงจุดยุทธศาสตร์ของหมากตานี้และคุมเหตุการณ์ได้ และกองกำลังของตนจะรู้ใจกันหรือไม่ จะช่วยเหลือกันได้หรือไม่ ยามของที่นี่มีน้อยเกินกว่าที่คาดไว้เป้าหมายของเขา ก็คืออยากเห็นเราต่อสู้กัน แล้วถ้าเกิดผลลัพธ์ หากกำลังคนของฝ่ายใดล้มตายมากกว่ากัน ฝ่ายนั้นย่อมเป็นฝ่ายพ่าย อ๋อ งั้นพวกเราควรทำอย่างไรดี ข้าจะไปหาประมุขเกาะเฉิง ห้องของฉือหวินอยู่ทางฝั่งตะวันออกแถว2จากทางเหนือ เจ้า ประมุขเกาะเฉิงถ้าจะต้องระวังตัวให้ดีล่ะ ทำไมจู่ๆถึงเงียบไปล่ะ เจ้าจะทำอะไรกระบี่ไทอา คนดีก็ซื่อตรงแบบนี้แหละ ข้าประมาทเกินไปแล้ว ไปหลบอยู่ไหนนะ เดี๋ยวจะหยุมหัวให้เข็ดเลยฮะนี่เจ้าเองเหรอ ถังลี่ฉือนำมารร้ายนั่นแหกกฎเหรอนางใช้วรยุทธ์อะ ประมุขเกาะเฉิงจะไปฟ้องใครงั้นเหรอ ตราบใดที่ไม่ถูกจับได้ ก็ไม่นับว่าผิดกฎการเล่น แต่ว่ากระบี่ของประมุขเศร้าถูกนางชิงไปแล้วนะ กูซีฐาน ไปทางตะวันออกผ่านทางเดิน2 แยก เลี้ยวซ้ายตรงที่ห้องแรกเพื่อสมทบกับฉือหวิน ท่านไปหาพวกเขาออมแรงเอาไว้ก่อน ข้าจะไปชิงกระบี่มาเอง ข้าจะเชื่อเจ้าได้เหรอ หากไม่เชื่อข้า ท่านจะยังเชื่อใครได้อีก ประมุขเกาะเฉิง ประมุขเกาะเฉิง ตะวันออกอยู่ทางนั้น ผิดทางอีก ไม่ต้องบอกข้าก็รู้ ประมุขคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ผู้ดูแลปี้ ดวงดาว มองเห็นได้ด้วยตา สังเกตได้ด้วยใจ ผังของเรือนนี้แนวนอน6 แบบแนวตั้ง6 แบบรวมทั้งหมด 3,600 ห้อง ตอนข้าเจอกูซีฐานตรงทางเดินทิศเหนือ เฉิงวิ่นเผากับซีฟางเถาสู้กัน ที่จุดตัดทางเดินที่5ทิศเหนือ กับทางเดินที่4ทิศตะวันออก ส่วนเฉิงวิ่นเผาก็พบข้าที่จุดตัด ของทางเดินที่2ทิศเหนือกับทางเดินที่4ทิศตะวันออก ขึ้นเหนืออีกหน่อยก็เป็นกำแพงเรือน ขวามือของข้าจะผ่านฉือหวินกับอาเซย
นี่คือความเป็นไปได้เดียว ยุทธภพมีกฎเกณฑ์มากมาย ครั้งแรกที่เราออกสู่ยุทธภพก็รู้ว่ามีหลายเรื่องที่ทำไม่ได้ เช่นชิงทรัพย์ปล้นสวัสดิ์ฆ่าคนวางเพลิง บางคนก็ละเลยกฎเหล่านี้ทว่าพวกเขามีกฎของตัวเอง เช่นฉือหวินเป็นจอมโจรปล้นทรัพย์ที่ได้มามิชอบเซินล้างหุนรับจ้างฆ่าชาวยุทธเท่านั้น ไม่เข็นฆ่าคนธรรมดา เป็นเช่นนี้จริง แต่ย่อมมีคนบางพวกไม่ทำตามกฎ เช่นพวกร้านกระแสลมที่บรรดาฝ่ายธรรมะไม่มีใครไม่อยากกำจัดให้สิ้นซาก ในยุทธภพนี้นอกจากเรื่องกฎเกณฑ์และความถูกผิดก็ยังมีเส้นแบ่งที่คลุมเครืออีกด้วย คนบางคนอาศัยช่องโหว่ของกฎกติกาทำเรื่องต่างๆได้โดยไม่ผิดกฎ นี่ถึงจะเป็นผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายทว่าสุดท้ายแล้ว พวกเขาก็จะกลายเป็นคนอีกประเภทหนึ่ง ๆ ความหมายของท่านคือ คนที่สร้างกฎขึ้นมาเหรอ นี่ถึงจะเป็นพันธมิตร ที่คู่ควรกับวังปี้ลั่ว คนที่สร้างกฎขึ้นมา ถึงจะเป็นพันธมิตรที่คู่ควรกับวังปี้ลั่วที่สุด หูหยิน ท่านเข้าร่วมกับร้านนั่นตั้งแต่เมื่อไหร่ เรื่องที่เจ้าไม่ควรรู้ ก็อย่าได้อยากรู้ ก็ได้ ข้าแค่อยากรู้ว่า ราชากระบี่เขาเข้าร่วมตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้ารู้นะว่าเจ้ากำลังคิดอะไร เจ้ากำลังเริ่มสงสัย พ่อของเจ้าสินะ เจ้านึกว่านี่คือความลับเหรอ ที่จริงร้านกระแสลมรู้ทุกอย่างมาตั้งแต่แรกแล้ว ผู้รักษาการอุ๋ยไม่ว่าพ่อของเจ้าจะเข้าร่วมกับทางร้านหรือไม่ และไม่ว่าเขาจะลักลอบค้ายาผีวานอนเก้าจิตจริงหรือไม่ ก็ล้วนไม่สำคัญอะไรเลย สิ่งที่สำคัญ คือผลลัพธ์ต่างหากและผลลัพธ์นี้ก็คือ หลังจากความจริงถูกเปิดเผย เมืองราชากระบี่ก็ชื่อเสียงป่นปี้กำแพงกระบี่เทียนเยี่ยนพังทลาย ส่วนพ่อของเจ้าก็ตายด้วยน้ำมือของทางลี่ฉือ จริงสิ เจ้าคงอยากรู้สินะ เหตุใดข้าถึงกล้าใช้วรยุทธ์กับเจ้า การทำเรื่องชั่ว ตราบใดที่ไม่ถูกจับได้ เจ้าก็ไม่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนเลว ไอ้ลูกเต่ากระจอกพวกนี้ หดหัวไปไหนหมดแล้วอะเฮ้ยวิเศษเลย อยู่นี่นี่เอง แถวที่สองทางทิศเหนือ นั่นใครอะ พี่ใหญ่กู พี่ใหญ่ชื้อไม่น่าอาศัยพวกท่านอยู่จริงด้วย ตอนนี้รู้จักเรียกพี่ใหญ่แล้วเหรอ ก็สิทธิ์พี่ข้าไม่อยู่นี่ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ สิทธิ์พี่เจ้าไม่อยู่เหรอ งั้นเราก็ตกอยู่ในอันตรายนะสิ ก็ใช่นะสิ ข้าเจอแล้วไอ้ลูกเต่า เจ้าอยู่ในนี้นี่เองเฮ้ยพังประตู
โอ้โหหมดกันเสียภาพพจน์หมดเฮ้ยข้าจะเด็ดหัวให้หมดเลยเฮ้ยจะหนีไปไหนเฮ้ย เจ้าตังหากที่ถูกเด็ดหัว จับเขาไว้ดีๆล่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ได้เวลาเอา เฮ้ย คืน อย่าชกหน้านะครั้งที่แล้วยังเจ็บอยู่เลย ถ้ามีต่อรองไม่ชกก็ได้ เฮ้ยไปให้พ้นเฮ้ยที่จอกทางพูดไม่ผิดฮะ พวกมันสมองนิ่ม ในกล้ามเนื้อมีกล้ามเนื้อ ในสมองก็มีแค่กล้ามเนื้อ ผู้ช่วยเจ้าละเมิดกฎของเรา ตามพวกเราไป จะไม่เห็นหรือไงอ่ะพวกเขาก็ต่อยตีเหมือนกันนะมันเจ็บเลยเฮ้ย เจ็บจุก โอ้โห พวกเราไม่เห็น เห็นแต่เจ้ากำลังลงมือทำร้ายคน นี่พวกเจ้าหลอกข้านี่ ก็หลอกเจ้านั่นแหละ อ้าวเพิ่งรู้ รุนแรงซึ่งหน้าล่วงเกินวังปี้ล่วง ไม่กล้าก็ได้ ฝากไว้ก่อน ขอตัวไป ฝากเผื่อเรียกวันหลังจะมาเอาคืนฮะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเลยสักนิด เหนื่อยแล้วนะทุกคน แผนของที่จอกทางได้ผลจริงๆ จัดการได้1 คนแล้ว 3 คนก่อนจะมาที่นี่ข้าตรวจเจอในห้องวาวอูเยี่ยนแม่นางชิงฉานอยู่ข้างในด้วย ตอนนี้ถังลี่ฉือน่าจะจับพวกเขาได้แล้ว ถังลี่ชื้อ งั้นฝั่งร้านกระแสลมก็เลยแค่ไปสู้เชอกับสีฟางเถาแล้ว เมื่อครู่เจะแสดงได้เยี่ยมมากเลยนะหึนั่นสีฟางเถาพี่เซินปิดล้อม พี่ใหญ่เซินแม่นางอาเสยเราเข้าไปหลบข้างในกันก่อนเถอะ ทำไมถึงมีกลิ่นดอกไม้ ไม่มีนะ กลิ่นดอกอะไร ไปสู้เชอ ท่านพี่ชือ ท่านตามมาจริง ๆด้วย แม่นางไป เจ้าจะทำอะไรอะ ช่างซื่อบื้อจริง ๆ ดูเหมือนประมุขซีพูดถูก ผู้ชาย หลอกง่ายเสมอ ต่อไปอยู่ให้ไกลข้าหน่อย อย่าให้ข้าเห็นท่านอีก เฮ้ยจะจอบถังเจ้ามาได้ยังไงอะ ข้ากำลังตามซีฟางเถา นางไม่อยู่จริง
ข้าก็ตามซีฟางเถาจะมาถึงที่นี่เหมือนกัน พี่เซินหลงทางไปแล้ว ชาติของซีฟางเถา เจ้าซ่อนตัวอีฟู่เหลินให้ดี แล้วเดินเล่นไปรอบๆล่อฉืออุ๋นมาข้าจะไปจับคนในห้อง ชาติอันนี้จะทำให้พวกเขาคิดว่าเจ้าเป็นข้า ติดกับแล้ว จะจิ้งจอกถัง พวกเราเสียกูซีฐานวีฟู่เหรินอาเสยจับตัวไปสู้เชอ แม่นางจิงฉานฮวาอูเยี่ยน จัดการฝูชุยไปแล้ว เหลือคนมากกว่าร้านกระแสลม1 คน แต่ซีฟางเถาแย่งกระบี่ไทอาที่ประมุขเศร้ามอบให้ ประมุขเกาะเชิง นี่เป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่ ต่อให้เสียมากกว่าเรา1ก็เถอะ แต่ความเป็นจริงก็ดีกว่า1 ขั้น ใช่ฉืออินไม่เท่าไหร่ ครั้งนี้เป็นข้าที่ใจร้อนไป ปกป้องพวกอาเสยไม่ดี อะไรคือข้าไม่เท่าไหร่ ไม่โทษเจ้า ซีฟางเถามุ่งเป้าฉือหวิน เช่นเดียวกับเราที่มุ่งเป้าฝูชุย ต่างมุ่งเป้าไปที่คนใสซื่อที่สุดในกลุ่ม ข้าต้องขอโทษทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามืด เหลือไม่ถึง1 ชั่วยามที่ต้องพบประมุขหวานอี้ด้วยขนาดของเรือนจือเซียว ขอแค่ซีฟางเถาเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ เราจะเจอนางได้ยากมาก น่าสนุกจริงๆ นอกจากจะหาซีฟางเถาเจอแล้วแย่งกระบี่กลับมาข้ายังมีวิธีช่วยทุกคนที่ถูกจับกลับมาได้ ซีฟางเถาหลบได้ แต่คนที่นางจับไว้ หลบไม่ได้ เขาต้องเหมือนกับเราแน่ เอาคนซ่อนไว้ในห้องที่ไหนสักห้อง แล้วห้องนั้น พวกเราจะไม่ไปหา เพราะคนที่พักข้างในเดิมเป็นคนของเรา คนนี้เป็นคนเข้มงวดยังทำของสำคัญหายไป ระหว่างทางที่หาของหาย น่าจะทำตัวเองหายเหมือนกัน เจ้าคงไม่ได้พูดถึงเฉิงวินเผานะ ถูกต้องอยู่ในห้องประมุขเกาะเฉิงแน่ โอ้ยหานามานไม่เจอ แล้วยังวนกลับมาที่เก่าอีกโอ้โอ้ เดิมทีข้าคิดว่าคนที่มาคือถังลี่ฉือ ในเมื่อเจ้าอยู่ที่นี่ งั้นเขาน่าจะอยู่ที่เรือนจือเซียวตามหาร่องรอยข้า ฟ้าสว่างเมื่อไหร่ข้าก็ชนะ จะแอบบอกความลับให้ ที่จริงถังลี่ฉือ ใจจริง
ไม่อยากสังหารหลิวเยี่ยนเจ้าก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งที่ถูกเขาควบคุมก็เท่านั้น กระดิ่งไม้ ได้เวลาแล้ว นี่เป็นกระดิ่งไม้ที่ข้าทำกับมือ เสียงกระดิ่งที่ออกมา มีแต่ข้าคนเดียวที่ได้ยิน ดูแล้วคุณชายถังไม่เพียงวรยุทธ์สูงและฉลาด ยังช่ำชองงานฝีมือด้วย นักล่าที่ดี ปกติจะแกล้งเอาตัวเองเป็นเหยื่อล่อ แม่นางซีฟาง เราได้พบกันอีกแล้ว แม่นางซีฟาง กระบี่ไทอากลับคืนสู่มือสมาคมกระบี่จงหยวนแล้ว คุณชายถังแค่เอาคืนหนึ่งตา ไม่ถือว่าชนะ ฟ้ายังไม่สว่าง คุณชายถังระวังอย่าพลัดหลงกับคนข้างๆล่ะ นางมารเอากระบี่ไทอาคืนมา ประมุขเฉิง เจ้าชิงกระบี่ไทอาคืนเหรอ เอ๊ะ นี่มันห้องของข้านี่ ทำไมอยู่นี่กันหมดเลย โจรฉือ ประมุขเกาะเฉิงข้าว่าท่านจะออกจากห้องนี้ดีที่สุด กระบี่ไทอากลับสู่มือสมาคมกระบี่จงหยวนแล้ว จบเรื่องสักที ฟ้าควรสว่างแล้ว ดูแล้วทังลี่ฉือกับซีฟางเถาจะรู้ผลลัพธ์แล้ว ประมุขก่อเฉิง คุณชายถัง ยินดีด้วย ประมุขวังจะพบแค่คนเดียว ใครจะไปพบท่าน ข้าเป็นเพียงผู้ชี้แนะเท่านั้น ประมุขเกาะเฉิงเป็นตัวแทนสมาคมกระบี่จงหยวน เช่นนั้นให้ประมุขเกาะเฉิงไปเถอะ เชิญ ไปได้ แขกจากสมาคมกระบี่จงหยวน เฉิงวินเผา เกาะบุพาชาคารวะประมุขหวานอุ้ย สมาคมกระบี่จงหยวนเหตุใดถึงไม่เยือนวังปี้ลั่ว อะไรนะ ไม่สำเร็จเหรอข้าว่าเฉิงหัวโบราณ เจ้าเรียกใครนะ โจรฉือ เรียกท่านไงเราลำบากมาทั้งคืน ก็จะได้เจอหน้าประมุขวังอะไรนั่น ท่านเจรจาพัง หากเขาร่วมเป็นพันธมิตรล้างกระแสลมเอาเราไปบูชาธงจะทำยังไงที่จอกถังจะว่าถูกมะเอ๊ะไปไหนอะ ทำตามที่ตกลงแล้วไปจากที่นี่ ไม่นะวังปีลั่วยังไม่รับปากเป็นพันธมิตรกับสมาคมกระบี่นี่ แล้วจะยังไง
ที่ข้าตกลงกับอาจารย์ผู่จู คือช่วยให้สมาคมกระบี่จงหยวนได้พบกับประมุขวังปี้ลั่วส่วนเรื่องเจรจาสำเร็จหรือไม่เกี่ยวอะไรกับข้า หากวังปี้ลั่วเป็นพันธมิตรกับสมาคมกระบี่หลิวเหยียนต้องมาแน่นอนเขาไม่ปล่อยให้เรื่องนี้สำเร็จแน่ ประมุขเกาะเชิง ท่านกับประมุขหวานวี่เจรจากันยังไง สมาคมกระบี่จงหยวนเหตุใดถึงไม่เยือนวังปี้ลั่ว สกุลหวานวี่ถูกอี้เชียอินหยางใส่ความหลบมาที่นี่ใช้ชีวิตสันโดษมา30 ปีบัดนี้ร้างกระแสลมปั่นป่วนยุทธภพยาผีวานอนก้าวจิตที่กระจายไปเป็นพิษที่เหลือของอี้เชียอินหยางในตอนนั้นกระบี่ไทอานี้เป็นของที่เจียนหนานเฟิงทิ้งไว้มีอำนาจในสมาคมกระบี่จงหยวนข้าน้อยได้รับไหว้วานจากประมุขเศร้านำกระบี่เป็นน้ำใจขอร้องทายาทราชครูหวานวี่เห็นแก่แค้นของคนรุ่นก่อนเห็นแก่ความเป็นธรรมเป็นพันธมิตรกับสมาคมกระบี่เพื่อไต้ล่าต่อต้านร้างกระแสลมนี่คือความจริงใจของสมาคมกระบี่จงหยวนเหรอช่างทำให้ข้าผิดหวัง ประมุขหวานวี่เชิญแม่นางซีฟางดีกว่า ขอรับ ประมุขเกาะเชิง ท่านนี่ไร้เดียงสาจริงๆ สมาคมกระบี่สู้ร้านกระแสลมไม่ได้ ไม่แปลกใจเลยสักนิด คุณชายถังยายต้องเสียสีด้วยเป็นพันธมิตรกับใครแค่ใช้เงื่อนไขของตัวเองแลกเปลี่ยนกับเงื่อนไขอีกฝ่ายก่อนเดินทางประมุขเศร้าเคยพูดถึงเงื่อนไขที่จะให้วังปี้ลั่วหรือไม่มีบอกแค่ไม่ว่ายังไงต้องเป็นพันธมิตรกับวังปี้ลั่วให้ได้แล้วข้าจะต้องทำอย่างไรตัวข้าควรจะเสนอเงื่อนไขอะไรให้กับประมุขหวานวี่ไม่สู้ลองคิดดูประมุขหวานวี่ต้องการอะไรวังปี้ลั่วน่ะเพียงแค่อยากคืนสู่จงหยวนไม่ใช่เหรอประมุขประจิมแห่งร้านกระแสลมซีฟางเถาคารวะประมุขหวานวี่ ในวังปี้ลั่วมีแค่ข้าที่เรียกตัวเองว่าประมุขบ่าวเสียมารยาทแล้วซีฟางเถาคารวะประมุขหวานวี่เจ้าเรียกร้องเข้าวังปี้ลั่วอยากจะพูดอะไรร้านกระแสลมเต็มใจยก1 ใน 3ของยุทธภพเชิญประมุขหวานวี่เป็นส่วนหนึ่งของร้านกระแสลมใต้ล่ายังไม่ใช่ของร้านกระแสลมหากท่านประมุขยินยอมในใต้ล่านี้ไม่มีใครขัดขวางวังปี้ลั่วร่วมมือกับร้านกระแสลมได้แต่การกระทำเมื่อคืนของร้านกระแสลมที่เรือนจือเซียวไม่พอที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ประมุขหวานวี่ควรเน้นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเป็นสำคัญซีฟางเถาระวังคำพูดด้วยอดีตราชวงศ์ล่มสลายเรื่องประมุขวังเก่าแนะนำอี้เซียอินหยางมีความพัวพันบัดนี้ได้เปลี่ยนราชวงศ์แล้วไม่มีใครขัดขวางวังปี้ลั่วหวนคืนจงหยวนได้หากยังจำเรื่องความเสียหายในปีนั้นได้ราษฎรจะยอมรับประมุขหวานวี่ได้เหรอไร้มารยาทช่วยสมาคมกระบี่วังปี้ลั่วก็ยังเป็นวังปี้ลั่วใหญ่แค่ไหนก็ไม่เกินสมาคมกระบี่นี่คือพันธมิตรฝ่ายธรรมะบางทีเป็นเพราะความผิดในอดีตจึงมีข้อจำกัดแต่เข้าร่วมกับกระแสลมไม่เหมือนกันหากวังปี้ลั่วเข้าร่วมกับด้านกระแสลมด้านกระแสลมสัญญา1 ใน 3ส่วนของยุทธภพจะให้วังปี้ลั่วดูแล
ร้านกระแสลมจะไม่ยุ่งแม้แต่น้อย ประมุขหวานวี่ยังไม่พาวังปี้ลั่วไปยิ่งใหญ่ในยุทธภพล่ะ กู้ชื่อเสียงของตระกูลหวานวี่คืนมา ประมุขเกาะเฉิงนำกระบี่ไทอามา แล้วเจ้าเอาอะไรมา ที่จะสามารถพิสูจน์เงื่อนไขของเจ้าได้ บ่าวนำคำพูดเหล่านี้มาทรงพลังกังวานยายต้องพิสูจน์ด้วยแล้ว เชิญแม่นางซีฟางกลับไปพักที่เรือนจี่เซียวก่อน ข้าจะให้คำตอบเจ้าภายหลัง คุณชายถัง ฝูชุยถูกปล่อยออกมาแล้ว ประมุขเกาะเฉิงขอพบประมุขหวานวี่อีก แต่ประมุขหวานวี่ไม่ได้พบเขา วานวี่เย่ตั้นไม่พบประมุขเกาะเฉิง เพราะว่า ตอนนี้สมาคมกระบี่ไม่สามารถให้สิ่งที่ประมุขวานวี่ต้องการ แล้วร้านกระแสลมล่ะ แม่นางอาเสยนั่ง เจ้าคิดว่าวานวี่เย่ตั้นเป็นคนแบบใด สูงส่ง เขาไม่ใช่ผู้สูงส่ง แต่เป็นราชา ราชา ราชาแห่งยุทธภพ ไม่อยู่ภายใต้ใคร ไม่จำนนต่ออำนาจ อ่อนแอก็หนีสุดปลายฟ้า แข็งแกร่งก็ครอบงำใต้ล่า วังปี้ลั่วล่มสลายในมือหวานวี่โม่หรูแต่เกิดใหม่ในมือของหวานวี่เย่ตั้น ตอนที่ เจ้าคิดว่าหวานวี่เย่ตั้นเป็นคนแบบใด ผู้สูงส่ง เขาไม่ใช่ผู้สูงส่ง แต่เป็นราชา ราชาเหรอ ราชาแห่งยุทธภพ ไม่อยู่ภายใต้ใคร ไม่จำนนต่ออำนาจ อ่อนแอก็หนีสุดปลายฟ้า แข็งแกร่งก็ครอบงำใต้ล่า วังปี้ลั่วล่มสลายในมือหวานวี่โม่หรูแต่เกิดใหม่ในมือของหวานวี่เย่ตั้น 18 จะหมายความว่าที่สมาคมกระบี่กับร้านกระแสลมต้องการดึงตัววังปี้ลั่วก็เพราะหวานวี่เย่ตั้นเก่งกาจมากงั้นเหรอ ก็ไม่เชิง ชื่อหวิน ตั้งแต่เมืองราชากระบี่จนถึงวังปี้ลั่วเจ้าพอประเมินได้หรือไม่ว่าร้านกระแสลมมีคนทั้งหมดเท่าไหร่ ฮะ ก็ไม่มากเนอะ30 40 หากร้านกระแสลมมีคนแค่นี้ จะมีคุณสมบัติอะไรมาต่อต้านสมาคมกระบี่ วิธีรวบรวมกำลังพลของร้านกระแสลมไม่ใช่สมัครใจ แต่เป็นการข่มขู่พวกมือสังหารที่เจ้าเห็นระหว่างทาง ที่จริงแล้ว ถูกควบคุมด้วยยาผีวานอน9 จิต จากบัญชีที่ตรวจสอบที่เมืองราชากระบี่ คนเหล่านี้เกรงว่ามีถึงหลายพันคน ถูกต้อง รอจนร้านกระแสลมตั้งใจเผยความแข็งแกร่งของตน พวกเขาจะผุดขึ้นมาประหนึ่งหน่อไม้หลังฝน ถึงตอนนั้นสมาคมกระบี่เพิ่งเตรียมพร้อมก็คงไม่ทันการ ดังนั้นนี่คือการเตรียมพร้อมก่อนเหรอพวกหัวโบราณในสมาคมใครจะไปฉลาดขนาดนั้น เห็นทีข้าคงต้องไปสมาคมกระบี่จงหยวนสักครั้ง ฮะ ข้าว่าเจ้า แต่ไม่ใช่ในฐานะนักโทษ แล้วในฐานะอะไรอะ ไปในฐานะอะไร นั่นก็ต้องดูว่าข้ากับประมุขหวานวี่จะเจรจากันเป็นยังไง เหตุใดเอาแต่ติดตามข้า พี่เซินเอาแต่จ้องข้าตั้งแต่เมื่อครู่แล้ว มีอะไรก็พูดมาตรง เหตุใดถึงให้อาเสยจากไป ก่อนไปสมาคมกระบี่จงหยวน ๆ เพราะเลือดของนางแปลกประหลาดมาก อีกทั้งนางก็ไม่เป็นวรยุทธ์ หากอยู่ข้างกายพวกเรา มีแต่จะเพิ่มความเสี่ยงเปล่า ท่านกำลังหวาดกลัว ๆ ถ้า
างลี่ฉือมีอะไรให้กลัว ท่านเคยบอกว่าไม่ใช่คนดีอะไรยายไม่ให้อาศัยอยู่ข้างกายเพื่อรักษาท่านต่อไปกลับห่วงใยความปลอดภัยของนาง เพราะไม่จำเป็น ท่านเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆทำการใหญ่ เคยใช้ชาวบ้านเมืองราชากระบี่มาเดิมพันเคยใช้คนสมาคมกระบี่ที่ตามล่ามาเดิมพันท่านบอกไม่เคยใส่ใจพวกเขาแต่ก็ไม่เคยทำพวกเขาบาดเจ็บอย่างแท้จริง แล้วมีความหมายอะไร มันบ่งบอกอะไรได้ พวกคนเหล่านั้น รอดได้ก็คือไม่ตาย และบังเอิญพวกเขาดันไม่ตาย ดังนั้น ถึงได้ดูเหมือนว่าข้าเป็นคนดี ท่านไม่อยากให้อาศัยบาดเจ็บไม่อยากให้ญาติมิตรสหายมีอันตรายถังลี่ฉือถ้าจะฆ่าหลิวเหยียนได้จริงเลย เจ้าช่างสังเกตยิ่งนะ เจ้ากังวลว่าข้าจะลงมือไม่ลง แต่ข้าอยากจะถามพี่เซินหลิวเหยียนจะละเว้นข้าหรือไม่ ข้าสามารถไม่ฆ่าเขาได้ ยิ่งไปกว่านั้น นี่คือคำสัญญาระหว่างพวกเรา ความคิดในใจข้าเป็นยังไง ไม่สำคัญ ใช่หรือไม่ ข้าไม่เข้าใจเลยว่าจิ้งจอกถังวางแผนอะไรกันแน่โถ่เอ้ยอาเสยเจ้าอย่าแต่ยิ้มสิช่วยบอกข้าหน่อยเรื่องราวซับซ้อนนี่มันเป็นมายังไงเดี๋ยวบรรดาพวกเราจะเข้าใจเขามากที่สุด คุณชายถังจะไม่กลับสมาคมกระบี่ในฐานะนักโทษ อาจจะเป็นเพราะว่า มีคนมอบบันไดสู่สวรรค์ให้เขา ใครกัน ประมุขเศร้าแห่ง สมาคมกระบี่จงหยวน ตอนนั้นข้าเดินกลับสมาคมกระบี่จงหยวนได้พบกับประมุขเศร้า พบว่าประมุขเศร้าไม่เพียงแต่ไม่เป็นศัตรูกับคุณชายถัง หากแต่ยังชื่นชมคุณชายถังด้วยซ้ำสมาคมกระบี่ออกหมายจับคุณชายถัง อาจเพราะสถานการณ์บังคับเขาส่งประมุขเฉิงซึ่งไม่ถนัดการเดาใจคนมาเจรจา ก็เป็นไปได้มากว่าจงใจ หากคุณชายถังช่วยสมาคมกระบี่ดึงวังปี้ลั่วให้มาเป็นกำลังสำคัญได้ ย่อมไม่จำเป็นต้องกลับไปในฐานะนักโทษ อาจจะเป็นแขกสำคัญด้วยซ้ำ เซียนกระเรียน สมาคมกระบี่จงหยวนจะได้ต้อนรับแขกผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่งเลยนะเฮ้ยมารยาทอย่าลืมมารยาทแหม ส่วนคุณชายถังเมื่อมีสมาคมกระบี่และวังปี้ลั่วเป็นกระบี่คู่มือเพื่อจัดการหลิวเยียน ยังสามารถหลีกเลี่ยงการถูกตามล่า เหตุใดจะไม่ทำเล่าที่สำคัญที่สุดคือ หากวังปี้ลั่วตั้งใจจะร่วมมือกับสมาคมกระบี่หลิวเยียนย่อมปรากฏตัวเป็นแน่ โอ้ยอาเสยมีคนบอกไหมว่าเจ้าเหมือนจิ้งจอกถังขึ้นทุกทีแล้ว ความคิดแบบนี้เจ้าก็ยังเดาได้ ตำหนักไทเซียวเป็นเขตสำคัญห้ามบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต ข้าขอเข้าพบประมุขหวานวี่ ไม่มีคำสั่งห้ามพบท่านประมุข งั้นเหรอ ถอยไป ผู้ดูแลปี้ ประมุขอยู่ที่ท่านอธิษฐาน ท่านอธิษฐาน ที่นั่นไม่มีฐานยานแต่จะขึ้นไปได้ยังไงอยู่ที่ความสามารถของเจ้าเองแล้ว ดูเหมือน นี่เป็นการกระทำที่ง่ายที่สุดในครั้งนี้ของข้า ดวงดาวเก้าทิศอัศจรรย์ในความอัศจรรย์สรรพชีวิตกว้างใหญ่ เต็มเปี่ยมอยู่ในใจ บัดนี้ฟ้ามืดมัวไม่แจ่มใสหนทางยาวไกลและแตกต่าง ข
อเหล่าเทพปกปักรักษา ใกล้ชิดกับข้าตลอดไป เหตุใดกำไรเงินล้างกระดูกถึงมีการตอบสนองต่อแท่นอธิษฐานหรือว่าที่แห่งนี้กับขอบเขตมนุษย์และเทพมีความเชื่อมโยงต่อกัน มีเพียงประมุขวังปี้ลั่วที่สามารถขึ้นแท่นอธิษฐานได้ คุณชายถังไม่ทราบเหรอ หากประมุขไม่ต้องการพบข้าก็คงไม่ให้ผู้ดูแลปี้บอกสถานที่นี้กับข้าท่านรอข้าอยู่ ไม่ควรรอเจ้าเหรอผู้เอาชนะซิงเย่แห่งสำนักสื่อเจียว คือคุณชายถัง นี่เป็นค่ายกล9 ดาวคืนมังกรของวังปี้ลั่วล่ะสมคำร่ำลือจริงๆคุณชายถังไม่มีอะไรที่จะอธิบายเหรอ ประมุขอยากให้ข้าอธิบายเรื่องใด ตั้งแต่สร้างแท่นอธิษฐาน มีคนเดียวเท่านั้นที่เกิดการตอบสนองเช่นนี้ เกรงว่าท่านประมุขต้องผิดหวังแล้ว เรื่องราวเก่าๆของวังปี้ลั่วข้ารู้ไม่ละเอียด วังปี้ลั่วก่อตั้งที่แม่น้ำลั่วซุยศึกษาโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยเป็นที่ไว้วางใจของราชวงศ์ก่อนเป็นผู้พิทักษ์สายมังกรท่านพ่อข้ายึดสัจธรรมฟ้าดินเป็นสิ่งแสวงหาชั่วชีวิตกระทั่งได้พบกับคนผู้นั้นเขาเรียกตนเองว่าเย่หมอเขามอบทุกสิ่งที่ท่านพ่อข้าอยากรู้ท่านพ่อของข้าได้เห็นขอบเขตของฟ้าดินจึงรู้ว่าสิ่งที่ร่ำเรียนมาทั้งชีวิตเป็นเพียงธุลีในมหาสมุทร ที่แท้บนฟ้าก็ยังมีฟ้า ยามเช้ารู้แจ้งสัจธรรมยามเย็นตายก็ไม่เสียดาย ไม่มีผู้ใดปฏิเสธสิ่งยั่วยวนเช่นนั้นได้ ส่วนพ่อข้ายกย่องเย่หมอเป็นผู้อย่างรู้แนะนำเขาต่อฮ่องเต้เย่หมอใช้พลังวิเศษเหนือมนุษย์รักษาอาการประชวรของฮ่องเต้เรียกฝนให้ตกในแผ่นดินแห้งแล้งฮ่องเต้เคารพเชื่อถือเขาแต่งตั้งให้เขาเป็นราชครูคนใหม่ครอบครองอำนาจขั้นสูงสุดเรื่องราวต่อจากนั้นคุณชายถังจะบอกว่าไม่รู้ก็คงไม่ได้อี้เชวยอินหยางสร้างความวุ่นวายทั่วแผ่นดินใส่ร้ายว่าวังปี้ลั่วก่อกบฏวังปี้ลั่วต้องอพยพหนีภัยตามที่ท่านพ่อข้าบอกหากเย่หมอไม่ล้มเหลวเขาจะต้องมาที่ใต้ศิลาแท่นอธิษฐานนี้ใช้พลังของเขาบรรลุแผนการที่ใหญ่กว่าคุณชายถังวันนี้เจ้ามาแล้วถูกต้องข้ามาแล้วเจ้ากับอี้เชวยอินหยางเกี่ยวข้องอะไรกันหากเป็นเมื่อก่อนข้าจะต้องตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกันแต่ในวันนี้ข้าเชื่อว่าข้ากับอี้เชวยอินหยางเกี่ยวข้องกันแต่ข้าไม่ใช่อี้เชวยอินหยางนะแล้วที่มาของกำไรเงินนี้เล่าอาจจะมีที่มาจากบ้านเกิดของข้าไม่มีความทรงจำที่สมบูรณ์เมื่อข้าจำความได้มันก็อยู่บนมือข้าแล้วงั้นขอถามคุณชายถังว่าบ้านเกิดอยู่ที่ใดไม่มีสถานที่ที่จำได้ในปีใดกันยอดเขาเทียนตูยอดฝีมือทั้ง7รุมสังหารอี้เชวยอินหยางเจ้ายิ่งดูก็ยิ่งน่าสงสัยผู้คนมากมายต่างใส่ใจความสัมพันธ์ของข้ากับอี้เชวยอินหยางแต่ข้าเชื่อว่าสิ่งที่ประมุขใส่ใจอาจมีเรื่องอื่นอีกบรรพบุรุษของวังปี้ลั่วเคยมีคำทำนายไว้แขกจากนอกดินแดนเทพจะนำมาซึ่งภัยพิบัติครั้งใหญ่และคำทำนายนี้สุดท้ายก็ตกอยู่ที่อี้เชวยอินหยางส่วนนอกดินแดนเทพในคำทำนายคือที่ใดนั้นวังปี้ลั่วสืบหามานานหลายปีก็พอที่จะคาดเดาได้อยู่บ้างโอรสศักดิ์สิทธิ์การทดสอบต่างๆที่เจ้าได้รับในวันนี้ล้วนเพื่อความสำเร็จในวันหน้าแห่งภารกิจอันเป็นอมตะไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วคุณชายถังเชื่อโชคชะตาหรือไม่ข้าให้ความเคารพชีวิตผู้อื่นเสมอมาหากฟ้าลิขิตให้เจ้าต้องสืบทอดอี้เชวยอินหยางและนำหายนะมาสู่แดนเทพอีกครั้งเล่าเช่นนั้นข้าก็คงหนีไม่พ้นที่ต้องฝืนลิขิตทุบทำลายดวงดาวเต็มฟ้าพวกนี้ให้แหลกละเอียดดูเหมือนคุณชายถังก็ไม่จำนนต่อฟ้าลิขิตหากประมุขหวานวี่ยอมจำนนคงรับเงื่อนไขของร้านกระแสลมไปนานแล้ว
จะต้องรอข้าอยู่ใหญ่ประมุขวานอี้เป็นคนทะเยอทะยานบางทีนอกจากทะเยอทะยานยังอยากจะครองความเป็นใหญ่ตั้งแต่ข้าเห็นโลงศพว่างเปล่านั้นข้าก็รู้ทันทีว่าพวกท่านคิดอยากจะกลับสู่จงหยวนนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกสมาคมกระบี่จงหยวนร้านกระแสลมพวกเขาต่างก็รู้ไม่เช่นนั้นคงไม่พยายามที่จะผูกมิตรกับวังปี้ลั่วทว่าข้าก็ยังรู้อีกเรื่องหนึ่งพวกท่านไม่เพียงแต่จะกลับไปยังต้องการล้างมลทินกลับไปอย่างสง่าผ่าเผยเพื่อรับผิดชอบพิธีบวงสรวงสืบทอดผู้ชี้นำเช่นบรรพบุรุษเพราะมีเพียงวิธีนี้ถึงจะคืนสู่รากเหง้าได้อย่างแท้จริงประมุขวานอี้ไม่ยอมที่วังปี้ลั่วถูกสาปแช่งรู้ว่าการล้างมลทินเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ก็อยากจะลองดูเพราะมีเพียงเส้นทางนี้ถึงจะชดเชยให้อดีตประมุขและศิษย์วังปี้ลั่วที่รอดจากภัยพิบัติในอีก10 ปี100 ปีข้างหน้าได้ดีที่สุดสมาคมกระบี่ให้คำมั่นด้วยคุณธรรมร้านกระแสลมให้คำมั่นด้วยยุทธภพล้วนไม่ใช่สิ่งที่ท่านต้องการดังนั้นจึงรอข้าเพราะท่านอยากเห็นว่าข้าจะเสนอเงื่อนไขแบบใดให้เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าก็ขอบอกท่านว่าสิ่งที่ท่านต้องการข้ามอบให้ท่านได้พวกเขาให้ข้าไม่ได้เจ้าให้ข้าได้เหรอหากประมุขยินดีร่วมกับข้าช่วยสมาคมกระบี่จงหยวนกำจัดร้านกระแสลมเช่นนั้นข้าขอสัญญาต่อประมุขว่าจะต้องช่วยให้วังปี้ลั่วกลับคืนสู่ตำแหน่งราชครูทวงคืนเกียรติยศในอดีตข้าจะเชื่อเจ้าไปทำไมเพราะท่านก็เช่นเดียวกับข้าไม่จำนนต่อฟ้าลิขิตเช่นนั้นโลงศพที่เจ้าติดค้างวังปี้ลั่วอยู่แล้วสักวันหนึ่งข้าจะนำโลงแก้วกลับมาคืนจากนั้นก็แล้วแต่ท่านประมุขจะจัดการแล้วแต่จะจัดการเหรอแน่นอนเจ้าให้คำสัญญาที่อันตรายยิ่งข้าจะรอฟังคำตอบจากท่านประมุขวังปี้ลั่วเลือกผูกมิตรกับสมาคมกระบี่จงหยวนร่วมต้านร้านกระแสลมยอดไปเลย จิ้งจอกถังนี่พึ่งพาได้จริงๆคนของร้านกระแสลมท่านจะจัดการอย่างไร2 ฝ่ายทำสงครามไม่สังหารทูตท่านประมุขตัดสินใจปล่อยพวกเขาไปพวกเขาจะนับเป็นทูตได้ยังไงเห็นอยู่ว่ารวมหัวไล่ฆ่าเรามาถึงที่นี่จิ้งจอกถังเจ้าบุกออกไปเลยสังหารประมุขอะไรนั้นให้สิ้นซากให้พวกเขาสูญเสียกำลังสำคัญในเมื่อประมุขเชิญคนเหล่านั้นเข้าวังปี้ลั่วจึงมีหน้าที่ปกป้องความปลอดภัยของพวกเขาหากวันนี้ประมุขร่วมมือกับร้านกระแสลมเราก็จะปกป้องความปลอดภัยของพวกท่านเช่นกันแล้วจะปล่อยพวกเขาไปเช่นนี้เหรอชื่อหวินอย่าใจร้อนทำตามคำสั่งประมุขหวานวี่อีกอย่างหลิวเหยียนยังไม่ปรากฏตัวนะหลิวเหยียนเหรอถูกต้องหลิวเหยียนในท่านร้านกระแสลมหลิวเหยียนคุณชายถังคิดว่าร้านกระแสลมจะชิงลงมือก่อนเหรอวังปี้ลั่วเป็นผลงานชิ้นเอกของกุยฝู่เซิงภายนอกมีฐานน้ำป้องกันภายในมีค่ายกล9 ดาวคืนมังกรโจมตีได้ยากคุณชายถังวางใจได้เลยเมื่อครู่คุณชายถังหมายความว่ายังไงบางทีอีกไม่นานคงจะมีคำตอบ
ขอบคุณประมุขหวานวี่ต่อไปเราก็จะเป็นสหายร่วมทาง คิดว่าบรรพบุรุษวางปี้ ประมุข รั่ว เฉิงไม่ต้องขอบคุณ ที่ข้าเลือกเป็นพันธมิตรกับสมาคมกระบี่ ไม่ใช่เพราะสมาคมกระบี่หากแต่เพราะถังลี่ฉือสิ่งที่ข้าทำไม่ใช่แค่ความชอบธรรมหากแต่เพราะถังลี่ฉือมีสิ่งที่ข้าต้องการ คุณชายทั้ง พลังยุทธของข้าเพิ่งฟื้นฟูได้เพียงครึ่งเดียว อาเจียน ครั้งนี้เราต้องต่อสู้กันจริงๆแล้วล่ะ จู่ๆเข้ามาในวังปี้รั่วทำไม ตอนนี้หักหน้าร้านกระแสลมจะไม่เหลือชิ้นดีแล้วขาดแค่เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ละ ถึงแม้จะสร้างพันธมิตรไม่ได้ แต่ช่วยนายท่านแย่งชิง2 วันนี้มาได้ เนาะ ก็ถือว่าคุ้มค่านะ คุ้มยังไงงง มันหมายความว่ายังไง หวานอุ้ยเย่ตั้นเป็นสุภาพชน เราจึงต้องคุย ด้วยมารยาทมากกว่ากำลัง เหรอเฮ้ยมารยาทเขาไม่ถนัดเขาเจนจัดเรื่องใช้กำลัง รอมาสนานในที่สุด ละครสนุกก็เริ่มแล้ว ฮ่าฮ่ากิเลสแปลงร่าง ต่อไปจะมีละครสนุกๆให้ดูแล้ว คุยปูซานก็จะพังทลายสิ่งประดิษฐ์ที่เจ้าสร้างไว้ให้สิ้นซากให้หมด นั่นคืออะไรอ่ะปีศาจรีบส่งสัญญาณเตือนเร็ว นี่ท่านเชิญเฉียวอี้เฉียนคุณมาเหรอเขาจะมาถูกเวลาของเรา จากนั้นเขาก็จะกลายเป็นหนังหน้าไฟ ฝูช่วย เอ๊ะ อย่าใช้สำนวน4 พยางค์มั่วๆ ไม่ได้ทำให้เจ้าดูฉลาดขึ้นเลยนะ ก็ ทุก ข้า คนฟังคำสั่ง กลับสู่วังปี้ลั่ว นั่นมันตัวอะไร ท่านประมุขร้านกระแสลมนำทหารบุกเข้าตัวเอง คือรถถังประหลาด ผู้ชายถัง ร้านกระแสลมบุกโจมตี ได้ยินว่าพวกเขาพาตัวประหลาดมาเจ้ารถก็ไม่ใช่ ผู้ที่ขับนั้น อันดับ 4 แห่งเส้นทางเมคา7 บุกพา นักเชิดหุ่นอันดับ 2 ของใต้ล่าเชียวอี้เฉียนคุณ ใช่ พวกเจ้ารีบไปตำหนักไท่เซียว ข้าจะไปหาประมุขหวาน พี่ ปี้ อุ๋ยพวกเราก็ไปช่วยที่ตำหนักไทเซียวเถอะ ถ่ายทอดคำสั่งข้า การสู้รบวันนี้เพื่อความเป็นธรรมของยุทธภพ เพื่อเหลือเส้นทางไว้ให้คนรุ่นหลังต้องสู้เต็มที่ เพื่อการศึกครั้งนี้วังปี้ลั่วจะกลับสู่ราชสำนัก ขอรับ ท่านก็คาดหวังได้ว่าร้านกระแสลมจะโจมตีเข้ามาเหรอ ใช่ แล้วท่านจะทำเช่นไรล่ะ สู้ให้ตายไปข้างหนึ่งประมุขเกาะเชิง วังปี้ลั่วจะไม่เป็นโจรของยุทธภพ ไม่เป็นสำนักในยุทธภพ ไม่ปล่อยข่าวลือใส่ร้ายใคร เราต้องการเป็นใบไม้ที่คืนสู่ราก กลับราชสำนัก กลับลั่วซุย
ขับไล่ออกจากจงหยวนเพราะฝีมือของอี้เชวยอินหยางดังนั้นการศึกครั้งนี้ไม่ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ข้าก็จะต้องสู้ และจะต้องชนะด้วย แม้ว่าวังปี้ลู่จะแข็งแกร่งดุจทองสามารถต้านทานการโจมตีของศัตรูได้แต่กิเลนแปลงร่างที่เสี่ยวอี้เฉียนคุณพามาด้วยทำให้ข้าเป็นห่วงยิ่งนักหากศึกครั้งนี้เข้าตาจนคุณชายถังโปรดยื่นมือเข้าช่วยด้วย หน้าที่นี้สำคัญท่านไม่กลัวว่าข้าคืออี้เฉวยอินหยางจริงๆนะ ข้าต้องกลัวอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้นอกจากจะเชื่อใจคุณชายถังแล้ว ดูเหมือนข้าจะไม่มีทางเลือก ต้องการให้ข้าทำอะไร ประตูเมืองพังแล้วไปที่ตำหนักไทเจียวข้ามันให้ตาย ถอยทัพ ที่จะหนีแล้ว พวกเขาทำลายเชือกแขวนสวรรค์เราข้ามไปไม่ได้แล้วอะ เสี่ยวอี้เฉียนคุณถึงเวลาเจ้าลงมือ เวลาแล้ว เปิดค่ายก่อน วังปี้ลั่วจะมีของดีเช่นนี้อีกเหรอ อยู่ในค่ายกว่านี้เราจะได้เทียมทันศึกครั้งนี้สิทธิ์ของวังปี้ลวดทุกคนกลับสู่จงหยวนเป็นวิชาของวังปี้ลวดกระตุ้นโดยระบำดวงดาวของท่านประมุขพลังที่ซ่อนอยู่ของหินศักดิ์สิทธิ์สร้างกำแพงที่มีอันตรายได้สัตว์ประหลาดโจมตีเข้ามาไม่ได้เราอยู่ตรงนี้ล่อเต่าให้มาอยู่ในอ่างปิดประตูตีสุนัขฆ่า5 ปีศาจของด้านกระแสลมหลิวเยียนจะต้องถอยทัพ สามารถกั้นลูกปืนใหญ่ได้แต่กั้นเสียงไม่ได้ค่ายกลมีรูปร่างคล้ายแตรนำพาคลื่นเสียงของหลิวเยียนเข้ามาได้ จะมาช่วยแล้วให้ทุกคนกินยาเหยียบวังปี้รั่วให้ราบ อย่ามาสู้ไม่ได้แพ้นะเราจะทำยังไงดี
ข้ามาแล้ว ดิวเยียนในครั้งนี้ข้าจะไม่ให้เจ้าหนีไปได้นะ จิ้งจอกถังสมแล้วที่เป็นเจ้า ไม่ถูกนะซีฟองเขาไปเล่นหายไปไหนแล้วนี่คือจุดเชื่อมต่อของค่ายกล9 ดาวคือมังกร ทันทีที่พวกเจ้าพุ่งเข้าไปปีหลวดจะเปิดค่ายของ9 ดาวคือมังกรสิ่งนั้นก็คือผลงานชิ้นเอกของก๋วยปูเซิงสามารถต้านทานการโจมตีได้หมดสร้างจาก3 ค่ายคนที่ตั้งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อแต่เกราะป้องกันกลับค่อนข้างอ่อนแอซึ่งเป็นสิ่งที่นักเชิดหุ่นจงใจทิ้งไว้คนของวังปี้ลัวต้องไม่รู้แน่นอนแต่จุดอ่อนนี้จะมองไม่เห็นจากภายนอกต้องให้ประมุขวังประจิมหาจุด3 จุดของค่ายกลหาเจอแล้วข้าหาเจอแล้วข้าเล่นพลังมังกรกุยปูเซิงดูให้ดีว่าข้าจะทำลายค่ายกล9 ดาวคือมังกรของเจ้ายังไง ดวงดาว9 ทิศของเล่นบ้าอะไรด้วย นั่นคือจุดเชื่อมของค่ายกล9 ดาวคืนมังกร เหมือนเสาจะหายไป1 ต้นนะนี่ไม่แย่แล้วเหรอมีคนเข้าไปยุ่งกับจุดเชื่อมต่อของค่ายกลคือสีฟันเขา หยุดยั้งนัง ข้ามไปไหนทั้งนั้น จุดเชื่อมต่อที่ 2 อยู่ตรงนั้น จุดเชื่อมต่อที่ 3พวกเจ้ามาช้าไปซะแล้วค่ายกล9 ดาวคือมังกรพังละ
ห็นหรือยังที่เจ้าปรากฏจะต้องมีหายนะมีอีกหนึ่งเมืองแล้ว ที่ต้องถูกฝังไปกับเจ้า ยังไม่จบหรอกอัศจรรย์ในความอัศจรรย์ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่ใช่อี้เฉวยอินหยางพวกเจ้าอาจมีบรรพบุรุษเดียวกันแต่ข้าแน่ใจว่าเจ้าไม่ใช่มารร้ายนั่นแม้วังปี้ลั่วจะสร้างโดยกุยฟูเซิงแต่การรำอธิษฐานต่อดวงดาวถึงจะเป็นหัวใจของการเปิดหินศักดิ์สิทธิ์มีเวลาจำกัดตอนนี้ข้าจะถ่ายทอดให้เจ้าดาว9 ทิศอัศจรรย์ในความอัศจรรย์แย่แล้วหินศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่นกิเลนแปลงร่างพังแล้วพวกเรารีบถอยทัพถ้างั้นเชือกแขวนสวรรค์ยังอยู่ใช่ไหม付出多脚步，不飞上轨道，不惧众生信仰，展翅飞高，只为心中正道，光明笼罩，誓要冲云霄。信念化成一束光，ร้ายกาจมากที่เสี่ยวหงไปฆ่าเขาซะนี่ฉือเจ้าจงตายซะนายท่านแย่แล้วแท่นอธิษฐานเกิดเรื่องแล้วมีคนตกลงมาแต่คุณชายถังรีบไปช่วยแล้ว
อโลหิตนิมิตเบ่งบานที่หลังหน้าผาเขาชิงซานเบ่งบานที่ยอดเขาหิมะในฝันบานสะพรั่งยามดวงจันทร์ขึ้นเหี่ยวเฉายามดวงอาทิตย์ขึ้นเหมือนฝันเหมือนวิญญาณเหมือนโลหิตเหมือนมิตรภาพจอมปลอมของเจ้ากับข้า อาเยียนจะใส่ร้ายว่าข้าคืออี้เฉวยอินหยางมองดูข้าถูกคนทั้งใต้ล่าหมายหัวจะมีความสุขมากแน่นอน นี่คือสิ่งที่ข้ามีความสุขที่สุดใน4 ปีนี้ ได้เห็นคำหลอกลวงของเจ้าถูกเปิดโปงทำให้ผู้คนทั้งใต้ล่าเห็นฉากหน้าของเจ้า อาลี่เจ้าดูสิที่ข้าทำไม่ผิด像雪花会融化铺第一句冷暖，在纷乱世界里，若生命如愿，何惧残卷？梦是回忆，是幻化，也是许多明天。在一真一幻里，你是我回忆呼唤。飘飘荡荡转瞬多少风烟，曲曲散散搁浅多少夙愿。若不染三生暖，怎敢言你